สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีโปรแกรมไปปารีสเตรียมขึ้นรถไฟเพื่อจะไปปารีสกันก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เช้ามากเลยนะคะบรรยากาศก็คือฝนตกจ้าฝนตกนะคะวันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวปารีสนะคะนี่คือตัวของเรา Elle continue à prendre son bagage, c'est magnifique. ค่ะ Ouais. 6 down, ยับ 7 1. Okay, good. โอเค thank Thank you you. ถึงปารีสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปดูที่หอไอเฟลกันเลยค่ะเข้าที่พักเสร็จแล้ว คือวันนี้ฟ้าสวยดีนะคะอากาศก็ดีด้วยมีอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสมากเราจะให้ทุกคนดูนะคะแจ่มใสวันนี้ฟ้าสีฟ้ามากเราชอบมากเลยอ่ะนี่เราก็เดินออกจากโรงแรมนะคะเพื่อจะไปดูหอไอเฟลความตั้งใจของเราที่มาปารีสครั้งนี้นะคะเราก็อยากจะมาเห็นหอไอเฟลของจริงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามีจุดประสงค์ด้วยก็คือการมาชมพลุเขาดาวที่ปารีสนะคะเขาบอกว่าที่นี่สวยงามมากเลยค่ะคืนนี้เราก็จะไปชมกันนะคะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ
จากนั้นเราก็จะไปเดินชมหอไอเฟลใกล้ๆกันเลยนะคะเอาให้ใกล้ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะไหนๆก็มาเที่ยวทั้งทีก็ขอไปดูให้เป็นบุญตากันนิดนึงนะคะชองมาริเซ่ชองมาริเซ่ถนนแห่งความสวยงามทุกคนเรามาถึงแล้ว เปล่าเลยนะคะเราเข้าผิดทางค่ะเราจะต้องไปเดินไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อจะไปถนนบองบลิเช่นะคะเสร็จแล้วเพื่อจะไปดูพลุคืนนี้ด้วยนะคะเราจะต้องเดินไปอีกไกลอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคืนนี้มีการปิดถนนหลายเส้นทางรถไฟก็ปิดให้บริการด้วยนะคะจะเปิดอีกทีก็คือตอนเที่ยงคืนเลยค่ะตอนนี้เราก็รอถ่ายพลุกันอยู่ค่ะวิดีโอก็อยากจะถ่ายนะคะรูปพลุก็อยากจะถ่ายนะคะในนั้นเราก็เอาขาตั้งกล้องเอากล้องฟูจิเรามาด้วยนะคะทริปนี้เราก็อยากจะถ่ายรูปพลุที่ประตูชัยสักครั้งหนึ่งนะคะถ่ายพลุอยู่ดีก็มีคนมาเตะขาตั้งกล้องล้มค่ะทุกคนเกือบไปแล้วไม่ล่ะเกือบด้วยกล้องใหม่ดูพลุเพลินๆเนาะพลุที่นี่สวยงามเหมือนกันนะคะก็เรามีโอกาสได้มาชมแล้วเราก็ต้องมาเก็บภาพไปด้วยนะคะครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเราก็จะมาอีกนะคะที่นี่สวยดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เราก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะก็ออกมาจากโรงแรมกินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็ทุกสะอ้านดีนะคะแต่เราก็ว่าปารีสมาแค่2 วันไม่พอหรอกนะคะทุกคนอย่างน้อยต้องมาสัก 4-5 วันหรือ 3-4 วันมาแค่2 วันไม่พอค่ะนี่ค่ะเป็นเมืองที่สวยงามมากพิพิธภัณฑ์ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แล้วนะคะแต่ว่าฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นด้านหน้านี่นะคะก็คือจะเป็นกระจกค่ะทุกคนที่มันมองสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเราเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะก็แอบยืนมองตรงนี้อยู่นานเลยนะคะสวยมากเลยทุกคนดูสิเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในคือเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะทุกคนแต่แค่ชมข้างนอกมันก็ฟินมากเลยหลังจากที่เราเดินชมรอบๆพิพิธภัณฑ์แล้วก็ถ่ายรูปตามที่เราอยากได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะก็จะไปเจอสวนสนุกนะคะก็จะเป็นตลาดคริสต์มาสค่ะเป็นสวนสนุกเพิ่มขึ้นมีบ้านผีสิงโอ้ my god เ
to wait for driving. I want You want? Oh my god อ่ะเป็นคือแบบว่าทุกคนคะที่แรกฉันเห็นแล้วเจ๊ก็อยากจะไปเล่นมากเลยค่ะ แต่ว่านึกสภาพตอนที่ตัวเองลงมาแล้วอะค่ะ จะเดินแบบ คือมันจะทรงตัวไม่อยู่แน่ๆเลยอะก็เลยคิดในใจว่าไม่เอาดีกว่าเราไม่มาเสี่ยงแบบนี้ดีกว่า เราเป็นแบบนี้ของเราดีแล้ว คือมันหวาดเสียวมากเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเดินชมสวนกันต่อนะคะสวนของปารีสใจกลางเมืองปารีส The center city in the Paris This? Yeah. Yeah. อ่ะนี่คือเซ็นเตอร์นะคะเป็นศูนย์กลาง ไอเฟลมองมาร์เก็ตสิ่งที่เจนทึ่งมากกับจิตรกรคนนี้นะคะ เขาไม่ได้ใช้ผู้กันนะคะทุกคน เขาใช้เพียงแค่ก้านไม้ไผ่นะคะ เอามาวาดภาพระบายสีค่ะ เพื่อเอามาขีดเขียนให้มันเป็นรูปร่างนะคะ แล้วก็จะมีการลงสีอีกทีนึง แต่ว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ขอชื่นชม ที่นี่ก็จะมีการวาดภาพเหมือนด้วยนะคะทุกคนก็สวยงามมาก หลังจากนั้นก็เดินมาที่สถานีรถไฟของปารีสนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบัสเซลนะคะ ก็วันนี้ก็เดินเหนื่อยเมื่อยกันทั้งวันเลยค่ะ ก็มานั่งรอที่สถานีรถไฟก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ก็ทริปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ได้เห็นพลุที่ประตูชัยนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นหอไอเฟลของจริงด้วย แล้วก็เป็นทริปที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็จบกันแค่นี้กันนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ